สปอยกิจกรรมสกินใหม่ที่จะมีมาแจกฟรีและก็จะมีสปอยตัวละครใหม่ๆทั้ง2 ตัวนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันจะมากันแน่นะครับสำหรับในส่วนของตัวละครสายเวทตัวต่อไปนั่นเองคืออันเนี้ยผมจะมาวิเคราะห์ให้เลยแบบเน้นๆนั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำ ร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีในส่วนของสปอยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ที่จะเข้าในตู้ต่อไปหรือว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เขามีประกาศออกมาว่าจะมีการแจกสกินของแม่เสือสาวนั่นเองนะครับสำหรับใครปานแม่เสือสาวเนี่ยก็จะมีสกินมาราธอนนะครับแบบให้ใส่ละสวยๆเลยแต่ทีเนี้ยแม่เสือสาวน้อยคนมากนะครับที่จะปั้นคือตัวมันถามว่าเป็นประโยชน์ไหม ตัวมันก็แน่นอนนะครับว่าไม่มีคนเล่นก็แปลว่ามันไม่เก่งแต่จริงๆแล้วมันเก่งนะแต่มันเป็นบอทนะครับเวลาเราไปเจอกับบอทที่เป็นแม่เสือสาวเนี่ยบอทแม่งโคตรเก่งเลยแต่ว่าถ้าเราลองปั้นด้วยตัวเองอ่ะมันไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าหลายๆคนไม่ได้ปั้นกันไว้แล้วก็แทบจะทุกคนเลยอะไม่ได้ปั้นแม่เสือสาวไม่ค่อยได้ใช้ดังนั้นสกินได้มาก็คงจะอยู่ในคลังแน่ๆนอนๆเลยนั่นเองเนาะ แจกสกินอื่นก็ได้อะแจกสกินแม่เสือสาวโอ้จะบ้าตายแล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับที่มันจะเข้าในตู้ต่อไปเนี่ยหลังจากที่ตัวของสเกอุสเนี่ยมันออกไปมันจะเป็นตัวอะไรผมมั่นใจนะครับแล้วก็แบบว่ามีการพูดคุยในกลุ่มในอะไรกันแบบเนี้ยเนี่ยแบบสปอยกันล่วงหน้าก่อนเลยนะครับก็คือแบบมันต้องเป็นสายเวทแน่ๆนะครับแล้วสายเวทตัวต่อไปอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมด2 ตัวนะตัวที่1นะครับ สำหรับความเป็นไปได้นะครับตัวละครสายเวทที่จะมีเข้าเนี่ยมันมีอยู่ทั้ง2 ตัวเลยนะก็คือตัวที่1ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวของทารอตนั่นเองนะครับที่เป็นตัวสายดาเมจ DPS อยู่ในเทียร์ระดับสูงเลยคือถ้าปั้นได้อะมันจะเป็นตัวแบกไม่ต่างจากตัวอีฟริตหรือจริงเลยนะครับความคุ้มค่าเนี่ยให้แบบว่าแบกทีมได้เลยนั่นเองและความเป็นไปได้ตัวที่2ที่มากกว่านะครับมากกว่าตัวทารอตเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวสุสคุนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้จะมีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่ามันมีในส่วนของสกินมาราธอนนั่นเองนะครับหรือก็คือสกินทีมมาราธอนนะครับที่มันมีสกินออกมาให้เราเนี่ยได้เก็บกันหลายตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครที่มันมาก่อนหน้านี้และก็สกินต่อไปก็จะเป็นสกินของแม่เสือสาวที่เป็นมาราธอนใช่ไหมดังนั้นมันเป็นทีมมาราธอนนะครับ ในตู้ต่อไปมันเป็นสายเวทแบบเนี้ยมันก็มีลุ้นที่จะเป็นตัวซูซาคุสำหรับตัวนี้ถามว่าเก่งไหมนะครับก็เก่งนะเก่งมากๆในระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเก่งจริงๆที่มันอยู่ในระดับเทียร์สูงๆได้เพราะว่าถ้าเราเอาไปเล่นกับไฟกับมืดอ่ะมันก็พอเล่นได้แต่ถามว่าดาเมจมันจะว้าวอะไรขนาดนั้นไหมถ้าปั้นให้มันได้สูงๆมันก็เป็นตัวที่สามารถรีดดาเมจได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอก แต่ก็ไม่น่าจะคุ้มเท่ากับตัวของทารอตนะครับในการปั้นเนี่ยถ้าให้ผมพูดตรงๆอ่ะระหว่างเลือกทารอตกับเลือกตัวของซูซากุอ่ะมันตัวไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับผมก็พูดได้เต็มปากว่าทารอตน่ะภาษีดีกว่าเทียร์จะสูงกว่านะครับแล้วก็ปั้นมาเล่นแบบโดดๆได้มากกว่านั่นเอง แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทีมเราด้วยบางคนไม่ได้เล่นทีมน้ำทีมอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบเป็นฮาร์ลอดไม่ได้เล่นทีมเขียวแต่เราเล่นไฟไงเราเล่นมืดเราอยากมีทีมไปลงมืดไปลงไฟแบบเนี้ยก็ต้องเลือกเอานะครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นมืดอย่างเงี้ยแล้วคุณเล่นเป็นตัวทารอดอ่ะมันก็จะเสียในส่วนของตัวบัฟนะครับที่เป็นมังกรคำรามไปนั่นเองนะครับคือในช่วงหลังๆอ่ะมันอยู่ที่มังกรคำรามละเพราะว่ามังกรคำรามทีโบนัสโจมตีโบนัส HP โบนัสป้องกันมันได้เยอะตัวละครที่เป็นสายดาเมจที่เราเลือกปั้นกันจริงๆมันก็จะต้องเล่นกับมังกรตรงสายใช่หรือเปล่าคุณผู้ชมใช่ไหมดังนั้นนะครับมันก็เก่งเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่มันก็อยู่กับมังกรด้วยว่าเราจะเล่นไปทางไหน มันเก่งทั้งคู่แต่มันเลือกยากตรงที่มังกรมันไม่ได้เหมือนกันเข้าใจไหมบางคนอยากได้เล่นทีมมืดทีมไฟก็สามารถที่จะไปเลือกซูซากุได้นะครับสามารถเอามาเล่นได้แต่มันจะแบกขนาดนั้นไหมเนี่ยถ้าเราทำแบบเท่ากันทั้งคู่ระหว่างตัวทารอตกับตัวซูซากุเนี่ยตัวซูซากุมันจะแบกได้เท่ากับทารอตไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยมันก็มีคนปั้นอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่ได้ปั้นจนแน่นเท่ากับจริงอีฟริตอะไรแบบนี้นะสำหรับเจ้าตัวซูซากุ ที่จะปั้นแบบโดดๆจริงๆอ่ะ
แทบจะไม่เห็นคนปั้นโดดๆแบบนั้นเลยนะครับจะเห็นแบบปั้นเอามาเล่นแค่นั้นนั่นเองเนาะแต่ในส่วนของตัวจริงนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวอีฟริตหรือจะเป็นในส่วนของทารอดอ่ะมันมีคนปั้นแบบมาแบกนะครับปั้นแบบเน้นๆและเยอะกว่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวพวกนี้นั่นเองดังนั้นคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูกันคือผมเนี่ยเปลี่ยนแนวเลยถ้าตู้หน้าเป็นเวทมาปุ๊บนะผมคิดว่ามันต้องเอาเป็นตัวซูซากุมาแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าถ้ามาแล้วเราไม่เล่นมันเราก็ทำการใช้ช่วงระยะเวลาที่ตู้มันมีเนี่ยเก็บเพชรแล้วไปรอตัวหน้านั่นเองนะครับใครจะไม่เก็บทั้งสองตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าถ้าในอนาคตตัวมาใหม่ๆ2 ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวให้เราตัดสินใจถ้าเราแบบว่าอยากจะทำจริงๆเพราะว่าในอนาคตตัวใหม่ๆมาก็เก่งก็มีอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันดังนั้นนะครับมันไม่จำเป็นเลยที่เราแบบต้องเก็บมาว่าพี่เขาบอกว่าเก่งต้องเก็บเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครที่เก่งกว่านี้ก็มีอีกนะแต่ว่าเราพูดถึงระยะการใกล้ๆว่าตัวมันเนี่ยน่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้ให้เราได้เล่นกันนั่นเองดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีพวกตัว EX เข้ามา คือถ้าแบบว่าตัว EX เนี่ยคือตัวเนี้ยผมสามารถดองได้แล้วนะครับดองใบในส่วนของกาชา EX ที่มันเป็นตั๋วมิดแบบเนี้ยตั๋วการอธิษฐานอัญเชิญแต้มเอาไว้แลกตัว EX ได้เราจะเลือกตัวไหนดีคือผมคิดว่าตัวอาร์ทิมิสน่าจะอีกไม่ไกลแล้วก็ตัวโลกิที่เป็นนักเวทนี่ก็น่าจะอีกไม่ไกลโลกินะครับเป็นดาเมจ DPS ได้แล้วในส่วนของตัวของอาร์ทิมิสนะครับที่เป็นนักยิงธาตุมืดเป็น DPS ได้และมันก็มีบัฟอวยให้กับทีมเราในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเพราะว่าบัฟมันอวยให้สายโจมตีที่เป็นระยะไกลอย่างเช่นพวกตัวจริงที่เป็นดาเมจหลักอย่างเช่นอีฟรีที่เป็นดาเมจหลักแบบเนี้ยมันทำให้ตัวพวกนั้นเก่งขึ้นทวีคูณเลยนะสำหรับตัวอาร์ทิมิสนั่นเองแต่โลกิมันก็เป็น DPS โดดๆของตัวมันนั่นแหละนะครับดังนั้นก็รอ2ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าให้เชียร์ถ้าเซิร์ฟเวอร์นอกปั้นเยอะที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของอาร์ทิมิสอันดับที่1อันดับที่2ก็เป็นโลกินั่นเองนะครับก็เลือกเอาได้ประมาณนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับวันนี้มันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปมานานวันนี้ก็เลยแบบว่าเอาสปอยมาให้สักนิดนึงนะครับในเรื่องของสกินใหม่ที่จะมีแจกของตัวแม่เสือสาวที่เป็นมาราธอนแล้วก็ในส่วนของสปอยตัวละครตู้ต่อไปมันต้องเป็นเวทแน่นอนเพราะว่ามันจะไม่เข้าซ้ำนะครับมันจะมีการเรียงละตามตู้ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในตู้สายนั้นๆเขาจะเอาตัวไหนมาซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ2ตัวนี้แต่ตัวที่เป็นไปได้ที่สุดก็จะเป็นตัวซูซากุนั่นเองนะครับที่มีสกินมาราธอนเป็นทีมของมันนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรละมาแป๊บหนึ่งแต่ก็สปอยเข้าหัวหลักสำคัญให้คุณผู้ชมได้หายคิดถึงกันสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะดังนั้นผมคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ